สวัสดีครับพวกกับช่องเออีกแล้วนะครับในวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเช็คนะครับแบตเตอรี่ว่าเสื่อมหรือหมดอายุแล้วด้วยครับด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเจ๊งแล้วหรือมันยังดีอยู่หรือมันพอจะใช้ต่อได้นะครับนะอันดับแรกเลยนะครับที่เราจะต้องดูนะครับก็คือรอบๆข้างของแบตเตอรี่นะเนี่ยครับตามรอบๆตามตัวมันเนี่ยตามตัวบอดี้มันนะฮะ ดูอะไรดูไม่ให้มันบวมนะครับนะไม่ปูดไม่บวมนะถ้ามันปูดมันบวมแสดงว่าไม่ไหวแล้วนะครับนะอันนี้อย่างแรกเลยที่เราต้องดูนะครับถ้ามันปูดมันบวมแล้วไม่ต้องดูอื่นแล้วครับจบเลยอันเดียวนะฮะเปลี่ยนไปเถอะนะครับถ้ามันบวมแล้วอย่างที่2ก็คือมาดูวันเดือนปีนะครับวันเดือนปีเนี่ยมันกี่ปีแล้วนะโดยประมาณเนี่ยอายุอยู่ราวๆสักใช้น่าจะอยู่ราวๆสัก2ปีนะเต็มที่ไม่น่าเกิน3ปี2ปีนี้ก็จะแย่แล้วครับนะอายุการใช้งานเขามาให้ประมาณแค่นั้นนะหรือถ้าเกิดว่ามันยังไม่นั่นนะครับมันยังดีอยู่นะแต่ว่าอาการเหมือนเก็บไฟไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าไม่บวมไม่อะไรนะเรามาดูงี้นะครับเรามาดูไอ้เจ้าตาแมวเนี่ยนะถ้ามันนี่นะครับเหมือนที่เขาบอกไว้นะเขียวไอ้น้ำเงินแดงนะครับก็แปลว่าไฟเต็มนะอันนี้ไฟอ่อนอันนี้น้ำกันแห้งนะครับถ้าน้ำกันแห้งเนี่ยเราถ้าท่านที่มีทักษะทางช่างนะสามารถแงะไอ้ตรงนี้ออกมาได้แล้วเติมน้ำกันเข้าไปนะครับหรือเปิดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเปิดไอ้ตัวนี้ออกเนี่ยไอ้กระดาษเนี่ยนะครับมันไม่ใช่มันแกะไม่ได้มันแกะได้นะครับแต่ว่าแกะแล้วมันจะหมดประกันแต่ไงมันก็หมดประกันอยู่แล้วเพราะมันอาการนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันใช้ไปเราปีกว่านะแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะอาการเนี้ยเกิดจากรถเราวิ่งในกรุงเทพบ่อยๆนะหรือรถวิ่งทางรถติดๆเยอะๆนะครับคือวิ่งจอดนะเครื่องร้อนจัดอะไรเงี้ยนะครับนะตรงนี้มันจะร้อนแล้วน้ำกันมันจะระเหยออกนะไอ้น้ำกรดครับน้ำกรดมันจะระเหยออกนะน้ำกันผสมน้ำกรดนั่นแหละก็ครับไอ้เจ้าสติกเกอร์เนี่ยถ้าเราจะเติมน้ำกันนะครับเราสามารถแกะได้นะแกะแล้วมันก็หมดประกันนะแต่หมดประกันกว่ามันจะเป็นอาการนี้ก็ส่วนมากก็มันจะเลยประกันแล้วทั้งนั้นแหละครับนะเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องซีเรียสอะไรกับประกันนะก็แกะมาน้ำกันเติมเลยนะครับนะเหตุที่เขาให้เติมน้ำกันเพราะว่าเวลามันระเหยออกไปเนี่ยส่วนที่ระเหยก็คือเจ้าตัวน้ำนะในนี้เวลาเขาใส่เนี่ยเขาจะใส่เป็นน้ำกรดออกไว้ลงไปนะครับนะเวลาน้ำมันระเหยออกไปเนี่ยไอ้กรดมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะเราก็เลยเติมน้ำกันไปเพื่อที่จะเจือจางกรดนะประมาณนั้นแหละครับนะครับผมมีวิธีทดสอบอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านที่สงสัยนะครับว่ามันอาการนี้มันเกิดจากแบตชาร์จประจุเก็บประจุไม่อยู่หรือเกิดจากไดไม่ชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับนะวิธีง่ายๆเลยก็คือนี่ครับขั้วลบนะให้เราสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับพอสตาร์ทเครื่องติดปุ๊บอาจจะหน่วงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วครับช่างมันนะพอสตาร์ทเครื่องติดเสร็จปั๊บเรามาถอดขั้วแบตตรงนี้ออกนะถอดออกถ้าเครื่องดับหมายความว่าไดเจ๊งนะไดชาร์จเจ๊งนะครับก็คือไดชาร์จมันไม่สามารถผลิตไฟได้นะหรือผลิตได้น้อยไม่พอนะครับจะรู้ได้ไงว่าพอไม่พอนะครับลองเปิดไฟเปิดแอร์เปิดไฟทุกอย่างที่มีอยู่ในรถนะครับถ้ามันดับแปลว่ามันชาร์จไม่พอแล้วนะจะเป็นตัวเรกูเลเตอร์หรือตัวอาจจะเป็นสเตเตอร์หรือขดลวดมันพวกนี้อาจจะเสื่อมนะส่วนมากจะเป็นตัวเรกูเลเตอร์เสื่อมนะก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ให้ดูแล้วกันเนี่ยครับเราติดเครื่องแล้วนะพอติดเครื่องเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็มาถอดนะครับถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเห็นไหมครับมันไม่ดับนะถ้ามันไม่ดับนี่ก็แปลว่าโอเคไดยังทำงานดีอยู่นะถ้ามันดับก็แปลว่าไดเริ่มเสื่อมนะพอผมสายพานมันดังหน่อยนะสายพานมันอยู่ล่างสุดเลยครับตั้งยากมากนะตัวนี้ต้องตั้งคนเดียวไม่ได้ต้องมีคนช่วยงัดนะก็เลยไม่ได้ตั้ง ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเจอปัญหาอย่างนี้นะครับลองดูตรงตามที่ผมบอกก่อนนะปิดเลยขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ